เย้สวัสดีครับทุกคนผมแบงค์นะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแบงค์เจอร์นี่นะครับก็วันนี้เรามาแคมปิ้งกันอีกแล้วนะครับทีมนี้เรามาคนเดียวนะก็วันนี้ก็เดี๋ยวเราไปแคมปิ้งด้วยกันนะครับวันนี้เรามาแคมปิ้งที่เกาะกลางแพทองนะครับแคมปิ้งนะก็อยู่ที่จังหวัดพัทลุงนะครับบรรยากาศดีมากนะครับติดน้ำตกแล้วก็ติดลำธารนะครับเดี๋ยวเราก็ไปกางเต็นท์กันนะครับก็จอดรถไว้แล้วนะครับที่เราจะกางนะไปเดี๋ยวไปกางเต็นท์แล้วก็ไปแคมปิ้งด้วยกันในวันนี้ครับผมอยู่ด้วยกัน2 วัน 1 คืนนะครับไปจัดเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปเล่นน้ำกันดีกว่าฮะไป
มมื้อดึกของเรามาม่าและไข่ไส้กรอกบีทกินมื้อดึกแล้วก็เข้านอนกันครับ
Good morning ครับทุกคนก็ต้องหยิบกาแฟไปนะเราก็เอากาแฟลงมาที่ตรงกลางน้ำตกเลยนะครับบรรยากาศดีมากนะเช้าเนี่ยแดดยังร่มอยู่นะครับแต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มร้อนแล้วแหละเดี๋ยวกินกาแฟเสร็จนะครับแล้วก็เราก็จะไปทำมื้อเช้ากันนะแล้วก็จะเก็บของแล้วนะครับไปเดี๋ยวขอกินกาแฟก่อนครับบรรยากาศดีมากอยากเล่นน้ำอีกรอบเลยตอนนี้เราก็เก็บของเรียบร้อยแล้วนะครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่มาแคมปิ้งด้วยกันอีกแล้วนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับจะได้ไปเที่ยวด้วยกันบ่อยๆเนาะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเจอกันใหม่ทริปหน้าครับทุกคนทริปนี้ไปแล้วบ๊ายบายเย่